สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมหิมะตกแล้วนะคะก็จะพลาดได้ไงนะคะเพราะว่าหิมะตกมันก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะขาวโพลนเต็มไปหมดใครที่ชอบขาวๆนะคะต้องมาที่นี่นะคะประเทศฟินแลนด์นะคะมาดูความขาวนะคะไม่ใช่ความขาวของมนุษย์นะคะความขาวของหิมะนะคะต้องค่อยๆเดินนะคะถ้าเดินเร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมตาลายนะคะนี่นะคะรองเท้าก็จะเต็มไปด้วยหิมะเวลาเดินมันก็จะดังกึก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 เห็นไหมเวลาเดินมันจะดังกึกกึกกึกเดินบนหิมะเนาะนั่นแหละใครที่เคยอยู่เมืองหิมะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยมาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะก็เลยถ่ายมาให้ท่านผู้ชมที่บ้านไม่มีหิมะได้ชมกันนะคะนี่คือหิมะตกไม่หนามากนะตกนิดเดียวนะคะประปรายก็จะเห็นหญ้ารำไรก็ถ้าตกนิดเดียวก็ไม่ต้องให้รถไถมาดันออกมาดันออกแต่ถ้ามันตกเยอะหนามากต้องดันออกนะเพราะว่ามันจะลื่นถนนมันจะลื่นเพราะว่าถ้ารถขับมันจะอันตรายนะมันจะลื่นลมหัวแตกนะคะให้ดูใกล้ๆมันก็เหมือนเกล็ดน้ำแข็งใสเนาะน้ำเหมือนเกล็ดน้ำแข็งใสหน้าเอาแบบน้ำหวานมาราดนะคะถามว่าหิมะกินได้ไหมก็ลักษณะคล้ายๆน้ำฝนนั่นแหละค่ะน้ำฝนลูกเห็บอะไรประมาณนี้ถ้าใครไม่อนามัยเท่าไหร่ก็กินได้ถ้าใครไม่รักษาอนามัยเท่าไหร่ก็กินได้ก็เหมือนน้ำฝนแถวบ้านนั่นแหละแต่ถ้าใครอนามัยจัดโอ้ไม่กินหรอกมันสกปรกก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่นะคะตามใจเลยค่ะถ้าใครอยากลองก็ชิมเลยนะคะใครคิดว่ามันสกปรกก็ไม่ต้องชิมนะมันก็จะเหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือหิมะนะคะหิมะตกหมาดๆก็สวยสวยไปอีกแบบหนึ่งทุกอย่างขาวไปหมดเลยขาวเพลินเต็มไปหมดมันก็ดีกว่าสีมืดๆเนาะมันเศร้าส้อยเหงาเงียบเศร้าส้อยเกินไปหิมะมาปกคลุมมันก็ทำให้ดูขาวสะอาดตาดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง